สวัสดีครับนี่เขาทำกินก๋วยเตี๋ยวครับเตี๋ยวเนื้อน้ำตกครับร้อนครับผักอะไรครับผักครับสลัดโหระพาจองอกครับผมมาเสียบๆน้ำกันครับ